แอร์กับโอเพ่นด้านนอกนะนี่ครับผมอันนี้พาแม่กับคุณลูกคุณหลานนี่มากินกันแม่นั่งรอสั่งไปแล้วก็กำลังมารอเดี๋ยวจะมาดีกว่าไหมมาแล้วจัดไปครับนี่ค่ะเอาให้คุณทวดด้วย1 ตัวให้ลูกๆกุ้งหน่อยมีน้ำจิ้มอยู่นะจะหยิบให้ทวด1 ตัวอันนั้นคือแป้งอะไรทอดอะไรนะวิเคเส้นมีผมใช่ไหมเลยตักให้ทวด1 ตัวแล้วก็น้ำจิ้มด้วยเดี๋ยวทวดจัดการกินเองน้ำจิ้มตักถ้วยช้อนบริการเลยค่ะกินกันเลยเด็กบริการตัวเองนะลูกหลานและคุณแม่จัดเต็มไปเดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศระวังร้อนนะมั้ยนะชาคุณแม่นั้นกินได้กรอบๆแล้วพอมาดูข้างนอกกันก่อนนะบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีต้มตำมาแล้วเผ็ดกับไม่เผ็ดตัวไหนไม่เผ็ดเลยครับตัวนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมครับเสร็จแล้วครับโอเคจานนี้เผ็ดนะจ๊ะนี่เผ็ดเด็กๆจัดการกันได้กินไก่สาหร่ายนี่คุณแม่ไม่เผ็ดครับตัวนี้เผ็ดอันนั้นไม่เผ็ดกินเลยไม่ต้องนั่งใจเดี๋ยวมากินเองเป็นบางกลัวมาแล้วน่ากินครับทำน่ากินดีกินเลยไหมอย่ารีบอาหารกำลังมาโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะมันเป็นห้องแอร์กับห้องโอเพนแอร์นะนี่ข้างนอกอากาศดีเหมือนกันนะฮะอากาศทะเลอุ่นๆนะครับผมนะก็ข้างนอกผมอยากพามาดูวิวนิดหน่อยด้านนอกเป็นโอเพนแอร์นั่งสบายนะมีชิงช้าวิวได้เลยนะครับผมวิวได้เลยถ่ายบรรยากาศนะฮะวันนี้เผอิญว่าได้ชิมชดใช้มาชิมชอบใช้ร้านท่านนุ่นซีฟู้ดนะเขาเปิดชิมชอบใช้นะแล้วก็มาดูบรรยากาศลมดีครับนี่ตอนนี้ประมาณ5 โมงนะไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนแสงแดดดีเดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศเลยนะแสงแดดดีครับแล้วก็ทะเลเล่นทรายได้เลยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงมาข้างล่างนี้บ่อยนะครับมาเที่ยวสวยครับสวยแสงแดดกำลังจ้าเลยครับนี่ผมว่าตอนตกน้ำนี่กำลังชิลนะคนทั่วไปมาปิกนิกสบายครับสบายเดี๋ยวถอยรถมาฝั่งนี้ยังปิกนิกได้เลยเนี่ยด้านที่ผมจอดรถอยู่นะนี่สะพานสารสินครับด้านข้างบนแล้วก็ร้านอาหารนะครับนี่เขตของร้านอาหารเขานะนี่ฮะร้านมันมีอยู่ประมาณนี่ตรงนี้ร้านอาหารนี่ฝั่งโล่งๆก็ลมพัดสบายนะข้างในนั่งทานเย็นสบายผมว่าเนี่ยเข้านั่งข้างในทานเย็นสบายอยู่ผมพาเดินดูรอบๆก่อนมาปิกนิกก็ได้นะครับนี่ผมกะว่าสักเดี๋ยวรถปิดทางเลยละน่าจะเข้าไม่ได้แล้วช่วงเย็นๆเนี่ยรถมาเยอะครับเนี่ยรถผมจอดอยู่นี่เดี๋ยวอาจจะทะลุมาแล้วก็เปิดท้ายชายหาดตรงนี้ปิกนิกช่วงเย็นๆนะผมมีอุปกรณ์อยู่นะเดี๋ยวดูว่าจะทำอะไรได้บ้างหลังจากทานอิ่มเด็กจะเล่นทรายเล่นอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศตอนนี้ก็รอพระอาทิตย์ตกดินกินชิวๆนะนั่งเย็นๆในห้องแอร์ข้างนอกอากาศดีครับโอเคเลยผมว่าข้างนอกสวยนะครับตอนนี้ไปทานอาหารกันนะครับนี่แนะนำอีกอย่างที่นะถ้าว่ามาเนี่ยท่านุ่นซีฟู้ดว่าอยู่นะจะมาปิกนิกของตัวเองก็ได้นะครับเพราะว่าชายหาดสาธารณะเข้ามาแล้วก็สามารถที่เนี่ยแล้วก็ตัวของร้านอาหารก็ได้นะครับถ้าสมมติวันนี้มาใช้สิทธิ์มันนักหน่อยนะนี่
นี้ได้มาแล้วก็มาใช้สิทธิ์พาคุณแม่กับหลานๆกินโอเคเลยนะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับดวงอาทิตย์ยังสูงอยู่เดี๋ยวดูกันว่าจะเนี่ยร้านมีด้านนอกฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ฝั่งด้านนอกและด้านในกินได้กินเลยไหมกินเลยทำไมเลิศเนาะให้แก้มกินก็ได้สวยๆนะครับบรรยากาศมาเราใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ใช่ไหม ก็จะมีคนขึ้นไปถ่ายรูปวิวอะไรประมาณนี้ที่สะพานสารสินนะครับผมผู้คนเยอะแยะนะครับผู้คนเยอะแยะมีคนตกปลา มีคนไปถ่ายรูปกันนะครับสะพานฝั่งสารสินนี่คือไม่มีการสัญจรนะครับปิดการจราจรถาวรนะถนนเป็นถนนด้านบนแทนที่มี2 เลนซ้ายขวาออกตรงนี้เว้นแต่หาดมันเป็นอ่าวนะอ่าวที่ดีนี่พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกตอนนี้เวลาอยู่ประมาณสัก5 โมงน่าจะ6 โมงแล้วแสงกำลังสวยนะเล่นน้ำได้ครับผู้ใหญ่อยู่ในการดูแลนะอยู่การดูแลคลื่นจะไม่แรงเล่นน้ำได้นะครับร้านอยู่ฝั่งขวามือนะครับชิวๆครับชิวๆสบายๆให้คุณแม่นั่งรออยู่ในร้านออกมาถ่ายคลิปก็โอเคนะบรรยากาศชิวครับทานข้าวกินข้าวนะครับวันนี้มาใช้สิทธิ์ก็มาทานข้าวกินข้าวดูวิวสวยๆชายหาดอยู่ไม่ไกลนะจากบ้านแม่ผม 4-5 กิโลนะฮะสบายเลยครับ
คลื่นของตรงนี้มันจะไม่น่ากลัวนะมันจะเขาเรียกอะไรเป็นอ่าวมันเป็นอ่าวนะครับอ่าวของสะพานวิวตอนพระอาทิตย์ตกนี่ก็นะฮะได้ฟิลเหมือนกันนะดูทีครับผมได้ฟิลเขาได้ฟิลบรรยากาศดีๆเลยละสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะดวงอาทิตย์ยังลูกใหญ่ๆอยู่นะไม่ลูกยังไม่แดงใครชอบริมทะเลที่ไม่มีคลื่นแรงๆนะตรงนี้โอเคเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรคลื่นมันไม่มีคลื่นมันเป็นอ่าวเข้าไปฝั่งโน้นนะครับมันยังไม่มีคลื่นคนต้องถิ่นนะเด็กๆก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้แล้วก็เดินสะพานเนี่ยเล่นน้ำได้น้ำมันขึ้นน้อยๆก็อยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่โอเคครับร้านนนทรีโพสเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เขาเรียกอะไรมันอยู่ติดตรงนี้ไงแล้วก็มีคนเยอะนะคนเยอะก็คนมาช่วงดวงพระอาทิตย์ตกนะได้ฟิวคนมาพักผมว่าผ่านเหมือนกันนะมันได้ฟิวบรรยากาศนะผมอยู่ที่นี่ไงคนอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าไม่ปกติแต่ว่าพอมาพักเฮ้ยมันได้บรรยากาศนะได้บรรยากาศซูมเรือก็ไปสินะผมก็พยายามดูย้อนแสงกันนิดหน่อยสวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องซูมที่ปั๊บแล้วก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะส่วนปลาตะกร้อนี่ลองดูตรงนี้หน่อยสิกล้องผมมันซูมได้ไม่ชัดนะครับดวงอาทิตย์ใกล้รับขอบฟ้าแล้วนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรเปิดบังนะแสงค่อนข้างจะเหลืองอลามอยู่ใช่ไหมนะแสงอาทิตย์สาดส่องกำลังสวยวันนี้เอาฟิลของบรรยากาศริมทะเลนะเนี่ยมัน5 โมง 6 โมงเห็นไหมยังมีชาวบ้านมาเล่นน้ำอยู่เลยอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับสายตกปลาสายชิลนะครับโอเคนะครับก็วันนี้มาพาคุณแม่มาทานข้าวนะครับพร้อมกับลูกและก็หลานนะ
แล้วก็เอาบรรยากาศของชายทะเลฝั่งตรงนี้เรียกว่าท่านุ่นนะของข้ามไปเนี่ยข้ามฝั่งโนวาข้ามภูเก็ตเนี่ยเรียกว่าท่าชัดชัยนะครับฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยฝั่งท่านุ่นอยู่ตรงข้ามกันฝั่งสะพานท่านุ่นกับท่าชัดชัยนะครับของฝั่งพังงาท่านุ่นอยู่ฝั่งพังงาครับท่าชัดชัยอยู่ฝั่งภูเก็ตนะครับมาทานอาหารเลยพามาดูวิวบรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้โอเคขอบคุณมากติดตามกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผม